มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากมันปกติหนังวิทยาศาสตร์เขาจะข้ามตรงนี้ไป Now pay attention because this could save your life เป็นไปได้สูงมากว่าเราจะไปเหยียบดาวอังคารภายในช่วงอายุคนของผู้ชม Turns out he's alive and we left him on Mars. Our bad. Sincerely, NASA. แล้วดินของดาวอังคารก็คือปลูกได้ตามในหนังเลยไหม Mars will come to fear my botany powers สวัสดีครับผมดร.มติพลตั้งมติธรรมนะครับปัจจุบันเป็นนักวิชาการอยู่ที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติความที่เป็นนักฟิสิกส์นะครับชอบดูหนังด้วยก็จะชอบวิจารณ์หนังจับผิดความถูกต้องของหนังเป็นงานอดิเรกและนี่คือ Science and Tech Movie ครับ So Mars is international waters ดาวอังคารที่เราว่าจะไปสำรวจทุกวันนี้เราสำรวจกันถึงไหนแล้วครับดาวอังคารนะครับเป็นที่หนึ่งที่เราส่งยานไปสำรวจค่อนข้างเยอะนะครับภารกิจทางอากาศอาจจะแบ่งเป็น flyby ก็คือบินโชว์พานนะครับยุคแรกๆแล้วก็มีโชว์พานแล้วก็อาจจะมี orbiter ก็คือแทนที่จะ flyby แล้วก็ช้าลงให้มันเหวี่ยงไปรอบๆนะครับหมุนไปรอบคล้ายๆเป็นดาวเทียมพวก flyby พวกนี้ก็จะทำได้จากถ่ายภาพมุมสูงถ่ายลงมาเช็คภูมิศาสตร์ใช่ภูมิศาสตร์เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะเห็นใกล้ๆไม่ได้เราก็จะไม่รู้ว่ามันออกอะไรแต่เราก็จะเรียนรู้ได้ว่าภูมิศาสตร์ภูมิประเทศมันแตกต่างอะไรอาจจะรู้ความสูงทำแผนที่อะไรอย่างนี้ได้ต่อมาก็คือจะเป็นแลนเดอร์นะครับก็คือลงจอดเลยนะครับยุคแรกๆก็จะลงจอดเฉยๆก่อนลงหยุดเอาไปอะไรอย่างนึงไปวางได้แล้วก็ส่งสัญญาณอะไรกลับมาว่าลงจอดได้แล้วสำรวจอาจจะมีแคนเอามาหยิบหินรอบๆอะไรอย่างงี้นะครับส่วนถัดไปก็คือเราอยากจะเคลียร์ไปไกลกว่าช่วงนั้นเราก็จะเริ่มมีล้อมีอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นโรเวอร์นะครับเลื่อนเคลื่อนที่ได้นะครับแล้วสุดท้ายนี่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งมีครั้งแรกที่ดาวอังคารนี่เองก็คือ Flyer นะครับดาวอังคารเป็นวัตถุแรกที่เรามี power flight นะครับมีเฮลิคอปเตอร์ไปบิน Ingenuity นะครับสามารถมีเฮลิคอปเตอร์ไปบินและเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นอากาศยานลำแรกที่มนุษย์สร้างที่ไปบินอยู่บนวัตถุอื่นนอกจากโลกของเราดวงจันทร์เรามี flyby เรามี orbiter เรามี rover เรามี lander เรามี rover หมดแล้วเรายังไม่มีเฮลิคอปเตอร์เพราะมันไม่มีอากาศนะครับแต่ว่าเราดวงจันทร์มีอย่างนึงที่ดาวอังคารยังไม่มีก็คือมีมนุษย์ไปเหยียบนะครับแน่นอนมนุษย์ไปเหยียบซึ่งจริงๆมนุษย์ไปเหยียบเนี่ยเกิน50 ปีที่แล้วนะครับคนเกินครึ่งนึงบนโลกที่อาศัยอยู่ณตอนนี้เกิดไม่ทันเกิดมาพร้อมกับโลกที่มีมนุษย์ไปเหยียบบนดาวจันทร์เรียบร้อยแล้วประชากรโลกเกินครึ่งหนึ่งไปเยอะเลยด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรถ้าเราคิดดูเป็นอะไรที่ประหลาดมากแล้วนอกจากนี้แล้วตั้งแต่ไปเหยียบครั้งสุดท้ายเนี่ยเรายังไม่เคยไปกลับไปเหยียบอีกรอบนึงเลยด้วยน่าสงสัยเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีณปัจจุบันเนี้ยมันมากกว่าตอนนั้นมากแล้วทำไมเราไม่ไปเหยียบมันอีกจะพูดอย่างนึงก็ได้ว่าเราเหยียบดวงจันทร์เร็วไปเราไปเร็วไปด้วยซ้ำคือตอนที่เราไปเนี่ยเทคโนโลยีต่างกันมากนะครับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่ควบคุมภารกิจอพอลโลเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยสู้โทรศัพท์ที่ผมมีตอนนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าสมมติว่าเราย้อนเวลาได้เอาโทรศัพท์ไปเครื่องเดียวเนี่ยเราตอนนั้นเราทำได้ทุกอย่างที่นักบินอวกาศต้องทำ Doctor General I won't be able to calculate the right data for the satellite for 49 minutes แต่ตอนนั้นมันมีอินเซนต์คือทุกอย่างอินโนเวชันทุกอย่างของมนุษย์การพัฒนาทุกอย่างมันมาจากdrive มันมาจากแรงจูงใจนะครับซึ่งช่วงนั้นมันเป็นช่วงของสงครามเย็นแรงจูงใจมันมีเยอะมันมีผลจอห์น เอฟ เคนเนดีประกาศเหมือนกับท้าเอาไว้ว่าเราจะไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้ก่อนสหภาพโซเวียตเขาก็เลยต้องทำให้ได้เราก็เลยต้องส่งไปเหยียบแล้วเราก็ขุดทุกอย่างเท่าที่เรามีไปถึงตรงนั้นมันเป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งด้วยนะครับที่มนุษย์เคยเรียนรู้มาในประวัติศาสตร์มนุษย์ทั้งหมดในช่วงสั้นๆที่เราไปพยายามไปดวงจันทร์เนี่ยนะครับเพราะนั้นจะเห็นเลยว่านวัตกรรมมันถูกผลักดันโดยแรงจูงใจยุคของสงครามเย็นเนี่ยมันการที่จะแบบเอาชนะคือทุกอย่างถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นมหาอำนาจมีนิวเคลียร์ด้วยกันทั้งคู่สู้กันตรงๆไม่ได้เขาก็ต้องหาทางอื่นที่จะสู้กันถูกไหมครับแล้วมันมีผลพลอยได้อย่างด้วยเพราะว่าเขามีอาวุธนิวเคลียร์ที่ยังขาดก็คืออย่างนึงที่จะส่งนิวเคลียร์อีกคนนึงได้ก็คือต้องมีวิธีการบำเรียงซึ่งมันก็คือเทคโนโลยีทางจรวดถ้าคุณส่งจรวดไปดวงจันทร์ได้แม่นยำขนาดลงจอดดวงจันทร์ได้มันมีความหมายว่าสบายแล้วใช่จะลงไปเมืองไหนจะลงไปโจมตีภารกิจไหนเป็นเหมือนกับการประกาศให้รู้ตรงๆว่าเราทำเหล่านี้ได้โดยที่ไม่บอกตรงๆว่าเราทำเหล่านี้ได้มันมีอิมพลิเคชันอะไรทางการอาหารอยู่เยอะมากที่ทุกวันนี้มันเทียบกันไม่ได้ทุกวันนี้เรากำลังบางคนก็บอกว่าเราเหมือนกำลังอยู่ใน Space Race อีกอันนึงแต่ว่าเป็นสหรัฐกับจีนอะไรอย่างนี้แทนนะครับนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ทีเนี้ยดาวอังคารนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับดวงจันทร์ปัจจุบันนี้เป็นวัตถุที่ไกลที่สุดที่มนุษย์เคยไปถึงห่างออกไปประมาณ 400,000 กิโลเมตรไกลมากนะครับแล้ว Apollo 10เป็นยานอวกาศที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดที่เคยมีมนุษย์ที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดนะครับยานอวกาศไร้คนขับมีเร็วกว่านั้นไปแล้วนะครับแต่มนุษย์ที่เคลื่อนที่เร็วที่สุด
อยู่บนยานอวกาศอพอลโลที่จะไปดวงจันทร์อพอลโล10แค่จะไปเบี่ยงรอบๆแล้วก็กลับมาเราด้วยเร็วที่สุดเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ3วันเร็วสุดแล้ว3วันความเร็วเท่าไหร่ครับอาจารย์ 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้อันนั้นเร็วแล้วนะเร็วมากนะ 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไอ้3วันนี้คือว่าไปอ้อมดวงจันทร์มาหรือว่าวัดแค่ไปเที่ยวเดียวครับเที่ยวได้3วันกลับมาอีก3วันโอ้ถ้าไปดาวอังคารเนี่ยระดับประมาณ6เดือนขึ้นอยู่กับว่าอยู่วินโดว์ช่วงไหนนะครับแต่คิดตีง่ายๆว่า6เดือน6เดือนไปกับอีก6เดือนเราใช้เวลาอยู่เท่าไหร่แล้วเราคงไม่ได้ไปแตะแค่3วันใช่ถูกไหมบนดวงจันทร์เราก็ไปแตะแค่แป๊บเดียวเพราะว่านักบินอวกาศก็ไม่กี่วันเท่านั้นเองแล้วก็รีบกลับขึ้นมานะครับแต่ที่ไปดาวอังคารเนี่ยคำถามที่สำคัญก็คือโอ้โห6เดือนไปแล้วกลับเป็นปีภารกิจเป็นปีแน่นอนนะครับมนุษย์จะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักนานขนาดนั้นได้หรือไม่สภาพรังสีที่ต้องพบจะมีผลยังไงกับมนุษย์ระยะยาวแล้วสภาพ psychological สภาวะทางจิตใจเรามนุษย์จะสามารถทนต่อความอ้างว้างการตัดขาดจากมนุษย์โลกทั้งหมดได้แค่ไหนแน่นอนว่าเทคโนโลยีการส่งอะไรนี้ดีกว่ากันมากนะครับดีกว่ายุคสมัยก่อนมากแต่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูกันอีกทีนึงว่าจะทำได้ยังไงนะครับแต่เป็นไปได้สูงมากว่าเราจะไปเหยียบดาวอังคารภายในช่วงอายุคนของผู้ชมเร็วสุดที่ประมาณกี่ปีเร็วสุดที่เราจะสมมติทันช่วงอายุพวกเราไหมอะไรไม่มีทางผมว่าอันนี้ไม่มีทางเร็วกว่า10ปีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่แค่ไม่กี่10ปีก็อาจจะได้ไปแล้วนะมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างมากๆนะครับก็ต้องดูติดตามอาร์เทมิสก่อนว่าเป็นยังไงพายุบนโลกของดาวอังคารถ้าพูดถึงหลักการของพายุก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็คือมีบรรยากาศดาวอังคารมีชั้นบรรยากาศเหมือนโลกของเรานะครับแล้วก็มีความเร็วลมที่ค่อนข้างสูงได้พอๆกับความเร็วลมบนโลกของเรานะครับบางทีก็อาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำในบางพื้นที่ในบางกรณีนะครับบางทีเราดูความเร็วลมดาวอังคารจะขึ้นไปถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยโหมันเร็วมากเลยนะถ้าความเร็วลมมัน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนโลกนี่โหนี่อันตรายมากนึกภาพอยู่บนรถทางด่วนอะไรเงี้ยเปิดประทุนนี่โหน่าจะอันตรายแต่อย่างนึงที่ต่างกันมากก็คือความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศนะครับความกดอากาศความกดอากาศของบนดาวอังคารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1% ของโลกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอลม100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันปะทะโลกเราด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จริงแต่ว่ามันไม่มีมวลครับมันเป็นเพราะฉะนั้นสิ่งจริงที่ต้องดูก็คือมวลตามพูดง่ายๆนึกภาพว่าคนเอาลูกปิงปองขว้างใส่ด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรไม่เท่าไหร่ลูกโบว์ลิ่งไม่เหมือนกันละถูกไหมครับเพราะนั้นบนดาวอังคารเนี่ยมัน 1% เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ 1% ถ้าความเร็วลม100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดาวอังคารเปรียบเทียบได้กับความเร็วลมบนโลก1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราจะรู้สึกเหมือนแค่ลมแค่นั้นลมเอื่อยๆมันเบากว่ามันเบามากเราไม่มีมวลอะไรมาปะทะกับเราในหนังก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินจริงที่คนจะเดินได้สบายๆขนาดคนเดินได้สบายครับแต่จริงๆปัญหาอย่างหนึ่งก็คือลมแรงให้ตายยังไงไม่มีทางที่จะทำให้ยานคว่ำได้ในหนังเขาเล่าอยู่ว่ายานมันใช่ในหนังเนี่ยเริ่มมาสิ่งที่ทุกอย่างของเรื่องเลยหนังเนี่ยคือยานมันกำลังจะคว่ำถูกไหมครับพอเจอพายุแรงอันนี้เป็น1เรื่องที่ไม่สมจริงที่สุดนะครับแล้วแทบเป็นไม่กี่เรื่องเท่านั้นเองที่ไม่สมจริงที่สุดเรื่องนี้จริงๆแล้วพูดได้ว่าเป็นมีวิทยาศาสตร์ที่เขาเรียกว่าเป็น hard science ที่อยู่บนพื้นฐานความจริงเทคโนโลยีทุกอย่างบนเรื่องนี้เป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับไม่มีเทคโนโลยีบางทีเราดูหนังไซไฟแล้วก็จะแบบมี drive บางอย่างสารบางอย่างที่แปลกประหลาดมีอะไรที่เราไม่รู้จักนะอันนี้ไม่มีเลยอันนี้เป็นทุกอย่างสมจริงสถานที่ทุกที่เขาพูดถึงเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงเทคโนโลยีทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่จริงนะครับแต่ลมนี่ไม่สมจริงเพราะว่าลมบนดาวอังคารให้ตายยังไงมันไม่ด้วยความเร็วขนาดนั้นที่เขาพูดถึงในหนังไม่มีทางที่จะทำให้ยานลมได้เราจะบอกเราอาจจะรู้สึกโอ้โหลมแรงขนาดนั้นทำไมนักบินอวกาศไม่ปิวเลยความจริงแล้วต้องปิวน้อยกว่านั้นครับความจริงแล้วต้องไม่รู้สึกอะไรเลยต้องไม่รู้สึกอะไรเลยแทบไม่รู้สึกอะไรเลยยิ่งกว่าลมเอื่อยๆบนโลกเลยซ้ำเนื่องจากว่าโมเมนตัมมวลอากาศน้อยฝุ่นที่มันตีมาได้ก็ต้องเป็นอนุภาคเล็กๆคิดเหมือนลูกปิงปองเหมือนกันใช่ก็เป็นมันก็เป่าลมแรงต้องลมแรงๆถึงจะเป่าลูกเหล็กลอยมาได้ถูกไหมถึงจะต้องเป็นทอร์นาโดถึงจะเห็นวัวอะไรอย่างนี้ลอยได้เพราะฉะนั้นฝุ่นที่มันจะฟุ้งอยู่ในอากาศดาวอังคารเนี่ยก็จะเป็นอนุภาคเล็กเป็นแบบ PM เล็กๆที่มันฟุ้งอยู่เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นไม่มีก้อนกรวดอะไรด้วยซ้ำที่จะปลิวอยู่ในบนดาวอังคารแต่ดาวอังคารเป็นเวลามีพายุเนี่ยเราจะเห็นฝุ่นปลิวขึ้นมานะครับบนโลกเรายังเห็นได้เลยส่องด้วยกล้องเนี่ยนะครับเราเห็นเวลามีพายุฝุ่นเราก็เห็นได้ว่ามีบางส่วนที่มันคล้ำกว่าอีกส่วนหนึ่งชัดเจนสามารถสังเกตเห็นได้นะครับแต่ว่า
ฝุ่นพายุบนดาวอังคารถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นประสบการณ์จะแตกต่างกับพายุบนโลกโดยสิ้นเชิงก็เราก็แค่จะเห็นแค่ว่าอยู่ดีๆมันมีอะไรฟุ้งๆอยู่ในอากาศมากกว่าแล้วตามที่เรคคอร์ดมาในพายุดาวอังคารเกิดบ่อยขนาดไหนเกิดขึ้นบ่อยครับเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วบางครั้งก็เป็นเรื่องดีด้วยเกิดทั่วไปเลยเหรอแบบเกือบทุกจุดของบนดาวเลยหรือเปล่าหรือว่ามันเฉพาะภูมิประเทศนี้ถึงจะเกิดหรือว่าไงคือเกิดได้ทุกส่วนนะครับแต่ทีนี้มันมีพายุแบบพายุลูกใหญ่ๆก็คือเป็นพื้นที่กว้างๆอันนี้ก็เรื่องนึงถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆก็จะนานๆเกิดขึ้นทีแล้วก็จะขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยดาวอังคารก็มีฤดูกาลเหมือนโลกของเรานะครับแล้วก็ดาวอังคารมีขั้วน้ำแข็งแต่แทนที่จะเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งแห้งแทนแบบคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วเนื่องจากชั้นบรรยากาศของโลกของดาวอังคารเนี่ยก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันเวลามันเปลี่ยนฤดูกาลขั้วน้ำแข็งเนี่ยมันจะระเหิดขึ้นไปเป็นชั้นบรรยากาศตรงๆเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็นอกจากพายุในแนวกว้างแล้วเนี่ยมันมีพายุลูกเล็กๆด้วยเหมือนเป็นบางทีเขาเห็น Dust Devil นะครับเป็นพายุหมุนลูกเล็กๆแล้วบางทีเนี่ยเราเจอว่าพายุหมุนลูกเล็กๆเนี่ยบางทีมันพัดผ่านไอ้โลเวอร์ยานสำรวจที่มันใช้แผงเซลล์สุริยะแล้วอยู่ดีๆแผงเซลล์ที่มันโดนฝุ่นตกทับเนี่ยมาจนสกปรกมากขึ้นเนี่ยที่พลังงานรับแสงน้อยลงอยู่ดีมันสะอาดขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุผลเป็นข้อดีหลายอย่างที่ทำให้โลเวอร์หลายๆอันดาวอังคารมีอายุอยู่ได้นานกว่าที่เขาคาดไว้นะครับอย่างโลเวอร์นึงบางอันนี่Spirit Opportunity อย่างเงี้ยครับที่เมื่อส่งไปเมื่อนานมาแล้วนะครับเขาคิดว่าคาดว่าอยู่ได้แค่100 วันอะไรเงี้ย100 โซปรากฏว่าอยู่ได้เป็น 3-4 ปีอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากฝุ่นที่มันคอยทำความสะอาดบริการทำความสะอาดบนดาวอังคารให้กับตัวโลกของเราไม่ถามไม่ได้เลยเพราะว่าปีก่อนๆ 2-3 ปีก่อนเขาพูดกันมากเรื่องประตูเอเลี่ยนอาจารย์ว่ามันจริงไม่จริงจริงๆมีเรื่อยๆนะครับดาวอังคารจริงๆโอ้โหถ้าพูดย้อนกลับไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าใครทันยุค80 90นี่เขาจะแห่กันเรื่องนี้มีสมัยที่มีออร์บิเตอร์ใช่ไหมส่องมาเห็นมีหน้าคนครับหน้าคนมีหน้าคนวางอยู่แล้วอีกอันนึงมีเป็นพีระมิดจนถึงว่ามีคนบอกว่าเนี่ยมันเป็นหน้าคนกับพีระมิดเนี่ยมันเป็นแบบสิ่งที่เอเลี่ยนสร้างเอาไว้แต่ปรากฏว่าพอมุมแสงเปลี่ยนมันก็ไม่ใช่หน้าคนละสรุปเป็นมุมแสงอาทิตย์มันเป็นมุมแสงมันเป็นอะไรอย่างนี้แล้วบางทีก็เห็นหินบางก้อนแบบเยติหน้าตาเหมือนเยติเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมีเป็นเยติมีเป็นอะไรเต็มไปหมดนะครับมันเป็นจริงๆปรากฏการณ์ของคนนี่แหละมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ด้วยเขาเรียกว่าพาราโดเลียนะก็คือสมองคนเราเนี่ยมันถูกสร้างมาวิวัฒนาการมาให้มันเห็นรูปแบบในธรรมชาตินะครับเราต้องอยู่ในป่าเราเหมือนเราเห็นก้อนเมฆเป็นรูปๆอะไรใช่เหมือนกันแบบเดียวกันเลยแต่ก็คือเราวิวัฒนาการเราอยู่ในป่าเราต้องเห็นมีเสือมีอะไรที่มันพยายามจะกลืนกับพื้นหลังใช่ไหมเราเลยถูกวิวัฒนาการมาให้เราสามารถมองเห็นหน้ามองเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่มันซ่อนอยู่ในพวกนี้ได้เพื่อที่เราจะได้ระวังตัวนะครับแต่เพราะนั้นความสามารถในการเห็นแบบแผนของคนเนี่ยมันดีมากจนเราเห็นแบบแผนหลายครั้งในสิ่งที่มันไม่มีรูปแบบอยู่เราก็เห็นดีมากแล้วก็ทุกสิ้นเดือนนะครับหวยออกเราก็จะประสบการณ์กับประสบการณ์นี้ได้แล้วคนเห็นแบบแผนเป็นเลขกันเต็มไปหมดแล้วคนบอกว่าอันนี้มันจริงอันนี้มันไม่จริงเนี่ยเราสามารถเห็นเหล่านี้เพราะว่าสมองเราวิวัฒนาการแบบนี้การที่แวบแรกแล้วเห็นเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะมันมีส่วนว่าที่กล้องของโรเวอร์มันไม่ชัดพอก็มีส่วนนะครับแต่ผมว่ากล้องชัดให้ตายยังไงเราก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นอยู่ดีเราก็จะเห็นสักอย่างนึงที่เราคิดว่าเราจะเห็นอยู่ดีมันช่วยอะไรไม่ได้มันเป็นสิ่งธรรมดาก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือก็ลองรออีกอย่าเพิ่งด่วนสรุปแล้วก็ลองดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็พอถ่ายอีกมุมนึงก็จะเจอเองว่าเป็นอะไรนะครับแต่ทั้งหมดที่เราสำรวจมาเนี่ยยังไม่เจอแม้แต่เสี้ยวนึงยังไม่เจอแม้แต่จุลินทรีย์1ตัวยังไม่เจอเลยก็ไม่ช้าก็เร็วน่าจะต้องเจอนะครับเขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นยังไม่มีหลักฐานถ้าถึงวันนั้นเจอจริงเนี่ยอาจารย์ในฐานะวิทยาศาสตร์อาจารย์จะรู้สึกไงบ้างถ้ามีจริงตื่นเต้นขนาดไหนผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนกับในที่สุดก็เจอสักทีเพราะว่าอาจจะแปลกใจว่าเจอเร็วขนาดนี้เพราะว่าคิดก็ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะเจอเทียบกับเวลาของโลกนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นไปได้นะครับมันจริงๆมันก็มีอีกเยอะเหมือนกันนะครับมีอีกหลายคำถามที่คนสงสัยกันก็คืออารยธรรมมนุษย์เนี่ยมันพัฒนาก้าวกระโดดมากๆถูกไหมครับเราเพิ่งจะบินได้เมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมานี่เพิ่งจะ 1,900 นี่เนี่ยที่เราบินได้เป็นครั้งแรกตอนนี้เราจะไปดาวคุยกันเรื่องไปดาวอังคารละถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จินตนาการได้ว่าอีกไม่กี่ร้อยปีนี่เราจะแบบเราคงจะไปไม่กี่พันปีไม่กี่หมื่นปีข้างหน้าเนี่ยเราก็คงจะไปอาณานิคมรอบๆดาวของเราแล้วแค่ขยายไปอีก10,000 ปีแสนปีข้างหน้าเราอาจจะ
กินไปส่วนหนึ่งของกาแล็กซี่ก็ได้คำถามก็คือถ้ามันมีอารยธรรมอื่นพัฒนามาแบบนี้ก่อนหน้าเราใช่แม้กระทั่งแค่ล้านปีเดียวเนี่ยเขาก็น่าจะแผ่อาณานิคมมาถึงดาวเราแล้วหรือเปล่าทำไมเราไม่เคยเห็นเลยอันนี้เป็นคำถามอย่างหนึ่งที่เขาก็สงสัยกันเหมือนกันนะครับก็ยังไม่มีใครมีคำตอบเป็นไปได้ว่าชีวิตอาจจะไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นเราอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญเพียงหนึ่งเดียวชายขอบคนชายขอบอาจจะอยู่ใหญ่หรือเราอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตพวกแรกที่ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งคำถามเหล่านี้พวกอื่นอาจจะยังมีอยู่แต่ยังช้ากว่าเราก็เป็นไปได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนตัวอาจารย์เชื่อเรื่อง UFO ไหมครับที่ภาพหลุดทั้งหลายทั้งแหล่อย่างเงี้ยอาจารย์เชื่อไหมผมเชื่อว่า UFO มีอยู่จริงแต่เชื่อโดยนิยามของมันนะครับ UFO มันย่อมาจาก Unidentified Flying Object เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Identified Aerial Phenomena เป็น UAP นะครับผมเชื่อว่ามีปรากฏการณ์อีกมากที่เรายังอธิบายไม่ได้นะครับแต่ผมยังไม่เชื่อว่ามีเอเลี่ยนมาเยือนโลกของเราแล้วก็ในลักษณะที่แอบมาสอดแนมแล้วก็บังเอิญมีถ่ายภาพหลุดมาไม่กี่คนแต่ยังไม่โผล่มาจริงๆจังแต่ถ้ามาเราคงมันจะมีหลักฐานน่าจะมีหลักฐานชัดเจนกว่านี้แล้วก็ในฐานะนักวิทยาศาสตร์คนนึงนะครับผมไม่เชื่อว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์คนไหนที่ค้นพบหลักฐานของ UFO แล้วก็เก็บเงียบไม่บอกคนอื่นได้บอกแน่นอนเป็นผมบอกแน่นอนนะครับไม่มีใครห้ามผมได้จริงๆเป็นการยากที่จะปกปิดนะครับแล้วทุกวันนี้เรื่องของข้อมูลวิทยาศาสตร์เนี่ยพวกหอสังเกตการณ์ใหญ่ๆเนี่ยข้อมูลทุกอย่างเป็น public หมดแล้วนะครับสักพักหนึ่งก็ต้องเปิด public คุณไม่สามารถแบบโอ้อันนี้เจอเอเลี่ยนเราไม่บอกคนนั้นเราจะเก็บไม่ได้ยังไงคนก็รู้อยู่นะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นไปได้ยากมากที่จะมีการสมคบคิดปิดข่าวไม่ให้รู้กันขนาดนี้นะครับมันเรื่องใหญ่เนาะมันเรื่องใหญ่มันความลับมันเก็บได้ไม่กี่คนครับไม่มีทางเก็บเป็นวงกว้างในขนาดนั้นผมว่าหนังเนี่ยมันเรื่องการเอาตัวรอดบนดาวอังคารเนี่ยอย่างนึงที่มันดีมันน่าสนใจก็คือมันสะท้อนให้เราเห็นถึงความต้องการของมนุษย์หรือความท้าทายในการที่จะรักษาชีวิตมนุษย์เอาไว้ให้ได้ใช่ไหมหนังอย่างนึงที่เราเราสื่อสะท้อนให้เห็นคือแบบเป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะการแก้ปัญหาแล้วเรื่องของ survival ช่วงแรกๆนะมีโอกาสแค่พยายามไงก็ได้ให้อยู่รอดไปได้ก่อนเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับไปยังไงหรือจะมีทางกลับไปได้แต่ก็ต้องยืดชีวิตอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับแล้วซึ่งการจะเอาตัวรอดได้มีอะไรบ้างก็มีอากาศนะมีน้ำมีอาหารแคลอรี่นะหลักๆเลยนะครับที่ชิ้นนี้อย่างในหนังเนี่ยอย่างดีอย่างนึงว่าไอตัวแฮปไอตัวยาไอสถานที่อยู่ของเขาเนี่ยมันจัดการให้หลายๆอย่างละนะครับแค่เรื่องอากาศเนี่ยคนเราพูดง่ายๆคือหลักๆเรามีอยู่2อย่างเท่านั้นเองนะครับก็คือออกซิเจนนะครับที่เราต้องเติมเรื่อยๆเพราะเราใช้ออกซิเจนในการหายใจกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราผลิตออกมาแล้วเราต้องกำจัดทิ้งออกไปนะครับจริงๆอันนึงที่น่าสนใจก็คือสมองคนเราไม่สามารถรับรู้ปริมาณออกซิเจนได้ด้วยซ้ำเรารับรู้ได้อย่างเดียวคือปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ไปก็มีตัวที่กำจัดออกไปแล้วก็ต้องมีตัวผลิตออกซิเจนถึงจะทำให้เราหายใจอยู่ต่อไปได้ถ้าเราขาดอากาศหายใจก็จะเป็นเราขาดอากาศหายใจเราอยู่ได้ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับผมงงอยู่อย่างนึงว่าพระเอกเขาอยู่เป็นปีเลยที่นั่นอ่ะแล้วเขาผลิตออกซิเจนยังไงออกซิเจนผลิตได้ไม่ยากมากนะครับมันก็มีหลายวิธีจริงๆถ้าเราจริงๆอย่างวิธีง่ายสุดถ้าเรามีน้ำเราก็แยกออกมาจากน้ำได้เอาไฟฟ้าไปจิ้มน้ำออกมาก็ข้างนึงเป็นไฮโดรเจนข้างนึงออกซิเจนก็ผลิตออกซิเจนได้แล้วนะครับมีต้นไม้ช่วยผลิตออกมาที่เขาปลูกแต่จริงก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเราสามารถแยกทางเคมีได้บนดาวอังคารมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เยอะนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ก็มีออกซิเจนอยู่มันก็อยู่ที่ว่าเราแค่มีคาตาลิสต์ที่ถูกต้องมีพลังงานจ่ายเข้าไปแล้วก็สามารถสกัดออกซิเจนออกมาจากชั้นบรรยากาศดาวอังคารก็ไม่ยากไม่ได้ยากนะครับเขาก็มีโรเวอร์ที่วิ่งอยู่ทุกวันนี้ก็มีอุปกรณ์ม็อกซี่อะไรเงี้ยครับที่ทดลองว่าเราสามารถผลิตออกซิเจนบนดาวอังคารได้หรือไม่ซึ่งก็ทำได้นะครับไม่ได้ยากเหมือนก็ใช้อะไรพวกโรเวอร์นะมาเป็นเครื่องประทังชีวิตเขาเกือบทั้งหมดเลยในหนังครับผมแน่นอนมีอุณหภูมิก็ต้องคงที่ไว้ได้ให้อุณหภูมิเย็นเกินไปหนาวร้อนเกินไปแป๊บนึงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับถัดไปก็คือน้ำแล้วเราขาดน้ำเราอยู่ได้แค่ไม่กี่วันนะครับว่าน้ำจะเอามาจากไหนนะครับซึ่งน้ำเนี่ยจริงๆไม่ใช่สิ่งที่เราใช้แล้วหมดไปเราแค่เอามายืมเท่านั้นเองในสถานีอวกาศอย่างเงี้ยนะครับน้ำก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเอาไปเติมเรื่อยๆเวลาเราไปเที่ยวเราไปแคมปิ้งเราก็ต้องหิ้วน้ำไปเป็นถังใช่ไหมจริงๆนักบินอวกาศไม่ต้องใช้น้ำเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเวลาในแคมปิ้งเราน้ำที่เราใช้เสร็จเราทิ้งไปแต่ว่าเรากินไปเท่าไหร่จริงๆเราก็ขับออกมาแทบจะเท่าเดิมนะเราหายใจออกมาอยู่ในความชื้นเราขับออกมาเท่าเดิมน้ำถ้าเราเอาพวกนี้มารีไซเคิลได้เราก็จะอยู่ต่อไปได้นะสักพักหนึ่งเราต้องมาเติมแค่ทีละนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นใน
นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าในถ้าเคยไปพวกมิวเซียมอาหารอวกาศใช่ไหมจะเห็นว่าส่วนมากเป็นอาหารแห้งๆไม่มีน้ำเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งที่รีไซเคิลมาได้เรื่อยๆพูดง่ายคือเราเอาฉี่ของเราไปกองนะครับออกมาแล้วเราเอาอาหารแห้งเติมน้ำลงไปแล้วก็กินได้ละถูกไหมครับแล้วเทคโนโลยีอาหารแห้งพวกฟรีซดรายฟู้ดเนี่ยหลายๆอันเนี่ยที่แบบเติมน้ำแล้วก็ได้นะครับก็มาจากพัฒนาเพื่อให้นักบินอวกาศนี่แหละเป็นเทคโนโลยีสปินออฟอย่างหนึ่งที่มันมีผลต่อชีวิตประจำวันของเรานะถ้าใครเคยไปซื้อแบบอาหารแบบแคมปิ้งอย่างเงี้ยบางทีเป็นฟรีซไดร์ฉีกซองใส่น้ำต้มน้ำปิดออกมากินได้ก็พัฒนามาเพื่ออวกาศทีนี้พอเรื่องน้ำลงไปแล้วใช่ไหมต่อไปคืออาหารแคลอรี่ใช่ไหมครับมันมีวิตามินมันมีพวกเกลือแร่เสริมอะไรอย่างงี้วิตามินที่มนุษย์ต้องใช้อันนี้เราไม่ได้ใช้เยอะมากแคปซูลอะไรอย่างงี้ก็เพียงพอก็ทุกวันนี้เราก็มีคนกินวิตามินเสริมอะไรกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อย่างนึงที่ยังไงก็แทนไม่ได้ก็คือตัวแคลอรี่กับตัวกับโปรตีนนะครับสมมติเราต้องใช้โปรตีน20 กรัมเราไม่สามารถแทนด้วยเม็ดยาที่น้อยกว่า20 กรัมได้ตัวแคปซูลเนี่ยคือสารอาหารใช่คือวิตามินคือสารอาหารวิตามินก็อีกเรื่องนึงในหนังเขาจะมีพูดถึงวิตามินเสริมแต่ในขณะเดียวกันที่เขากังวลก็คือแคลอรี่ซึ่งจริงๆในกรณีนั้นโปรตีนยังไม่ต้องสนใจมากอะไรแคลอรี่สำคัญกว่านะครับซึ่งแคลอรี่เราก็ต้องใช้ปกติเราใช้แรงเราใช้พลังงานมากกว่าถูกต้องครับเราใช้พลังงานเยอะกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทดแทนไม่ได้เรารีไซเคิลก็ไม่ได้ด้วยเพราะเราใช้แล้วก็หมดไปนะครับก็ต้องหาวิธีทำมาซึ่งในหนังก็คือมันฝรั่งใช่นะครับมีมันฝรั่งซึ่งมันฝรั่งนี่ก็เป็นในหนังก็บอกเป็นพืชที่มันมีหัวแล้วมันก็ปลูกได้ไม่ยากมันก็โตขึ้นมาสามารถแบ่งเพิ่มจำนวนหัวอะไรอย่างเงี้ยมาได้เขาก็เลยใช้ตัวนี้เป็นพล็อตนึงในหนังนะครับแล้วดินของดาวอังคารก็คือปลูกได้ตามในหนังเลยไหมฮะดินบนดาวอังคารดินอย่างนึงที่ต้นไม้มันต้องใช้ดินก็คือมันจะมีพวกจุลินทรีย์ในดินซึ่งแน่นอนว่าดาวอังคารไม่มีจุลินทรีย์ไม่เพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตทั้งสิ้นที่เราถ้าเราทราบนะตอนนี้อยู่บนดาวอังคารเลยก็เขาก็ต้องหาทางเติมจุลินทรีย์ลงไปยังไงซึ่งเขาก็เอาจุลินทรีย์มาจากมนุษย์นั่นแหละนะครับเอามาจากอุจจาระนั่นเองที่มันเป็นหนังนะครับก็เอามันมาผสมกันค่อยๆเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ออกมาเพื่อให้ดินมันอยู่ได้แต่ทีนี้ผมหลังจากนั้นมันมีงานวิจัยเหมือนกันที่เขาพยายามวิเคราะห์เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วดินดาวอังคารอาจจะปลูกพืชได้ดีกว่านั้นด้วยอาจจะง่ายกว่าที่ในหนังพูดด้วยซ้ำนะแต่อันนี้ก็คงต้องติดตามต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังมีวิธีการปลูกพืชที่ไม่ใช่ดินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะใช้เป็นพืชคนละชนิดอย่างมันฝรั่งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะครับทีนี้พอดีในหนังเรื่องนี้เขาภารกิจที่ไปเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจไปปลูกอะไรอยู่แล้วเขาไปวิจัยอย่างอื่นเขาเตรียมอาหารไปแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเตรียมไปอยู่นานขนาด400 วันอะไรขนาดนี้ก็เลยเป็นปัญหาว่าต้องหาแคลอรี่เพิ่มขึ้นมาด้วยความที่ในหนังพระเอกบังเอิญเป็นนักพฤกษศาสตร์ใช่เขาก็เลยปลูกพืชได้แล้วทีนี้พระเอกเขาพูดมาคำนึงว่าถ้าปลูกอะไรสักอย่างนึงพื้นดินตรงนั้นพืชตรงนั้นจะเป็นของตัวเองอันนี้เขาตีความกันยังไงอันนี้เขาอ้างอิงตีความมาจากเขาบอกว่าไอ้นิยามของ colonization เนี่ยเวลาเราไปเกาะใหม่อะไรเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์เริ่มปลูกผักบนเกาะแห่งใหม่ก็จะเป็นการตั้งถิ่นฐานอันนี้พระเอกเขาก็เลยอ้างว่าเนี่ยเขาเป็นคนปลูกผักเพราะนั้นเขาก็เลยเป็นผู้สร้างอาณานิคมแรกของดาวอังคารแล้วจริงๆถ้าในหนังสือมีอีกตอนนึงด้วยเขาบอกว่าเขาบอกว่าตามกฎการเดินเรือเนี่ยถ้าใครก็ตามที่ไปครอบครองพาหนะของโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตใน international water ก็จะถือเป็นโจรสลัดแล้วเขาก็บอกว่าการที่เขาไปขับโรเวอร์เนี่ยซึ่งเป็น property ของ NASA เนี่ยแล้วไม่มีใครให้คำสั่งเขาได้เนี่ยเขาเป็นคนขับเองเนี่ยเพราะนั้นทำให้เขาเป็นโจรสลัดเป็น space pilot เหมือนกันเขาก็มีแล้วทำไมกฎการเดินเรือถึงไม่เกี่ยวกับกฎของบนอวกาศนะครับอันนี้เขาเป็นพูดเหมือนติดตลกนิดนึงนะบอกว่าเป็น international water ซึ่งโดยหลักการก็ถูกนะครับเพราะว่าดาวอังคารเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครครอบครองไม่มีใครเป็นเจ้าของมันตามหลักการก็ใช่นะครับตามหลักการเป็นอาณานิคมไหมก็ใช่แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเหมือนกับพูดติดตลกเอาจะใช่มันก็คงใช่แต่มันก็คงไม่ได้มีใครสนใจเปรียบเปรยไปอย่างนั้นแล้วจริงๆแล้วอ่ะของในโลกความเป็นจริงเนี่ยเรามีกฎหมายเกี่ยวกับอวกาศอะไรอย่างนี้ไหมเราก็มีมันก็มีอยู่บ้างครับมันก็มีบอกว่าในอวกาศเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครครอบครองได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพวกนี้มันก็เริ่มซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าเรามีกฎยังไงก็เรามีกฎก็จริงแต่กฎส่วนมากก็จะร่างโดยหน่วยงานกลางอะไรเงี้ยแต่คำถามก็คือถ้ามีคนละเมิดกฎแล้วเราจะไปบังคับยังไงมันก็ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายกันอยู่ทุกวันนี้นะครับยังไม่ต้องไปไกลมากก็ได้เอาอย่างเช่นแค่วงโคจรรอบโลกอย่างเงี้ยมันก็มีข้อตกลงระหว่างประเทศ
ที่จะบอกว่าแต่ละคนต้องทำยังไงต้องรับผิดชอบอะไรยังไงเขาก็จะบอกว่าดาวเทียมทุกอันที่ต้องส่งไปต้องรับผิดชอบที่จะนำกลับลงมาเองเพราะไม่งั้นมันก็กลายเป็นขยะอวกาศแต่มันก็มีดาวเทียมที่หมดอายุขัยแล้วเป็นขยะอวกาศแล้วไม่ได้ส่งลงมาก็ไม่มีใครเอาผิดอย่างเงี้ยเหรอทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าจะไปเอากันลงมาก็แพงกว่าอีกใช่แพงกว่าอีกแพงกว่าส่งขึ้นมาเองอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่บังคับใช้จริงๆยากมากมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็มันอันนี้เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ผมว่าพอเวลาผ่านไปพอเรามีพวกนี้มากขึ้นมันจะคงค่อยๆพัฒนาควบคู่ไปนอกจากนวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วเรื่องของทางสังคมศาสตร์เรื่องของการข้อตกลงทางกฎหมายก็ต้องพัฒนาควบคู่มันไม่ได้แค่เรื่องอวกาศแล้วใช่มันไม่ใช่เรื่องแค่นั้นด้วยโอเคในหนังเนี่ยมันจะมีตอนนึงครับที่เราจะเห็นว่าพอเขาได้ Pathfinder มา Rover มาใช่ไหมครับเขาส่งสัญญาณกลับไปได้รับสัญญาณมาได้แต่ว่า Rover เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้คุยกับนักบินอวกาศซึ่งมันไม่ได้แบบสามารถเสียบปลั๊กส่งมาได้มันมีคำสั่งบางอย่างเฉพาะนะครับซึ่งRover ในยุคนั้นมันเป็นรับสัญญาณถ่ายภาพแล้วก็ส่งภาพกลับไปเท่านั้นนะครับซึ่งปัญหาอย่างนึงที่ในหนังเนี่ยมาร์ควัตนี่เขาจะต้องแก้ไขก็คือไอ้จากตรงเนี้ยเขาจะคุยกันยังไงใช่ไหมครับเขาก็เลยคำนวณว่าไอ้โลเวอร์เนี่ยมันหันได้เท่าไหร่แล้วมันจะหันยังไงที่เขาจะดูออกว่ามันหันไปทางไหนเพราะถ้าเกิดมุมมันแคบไปก็อาจจะดูไม่ออกใช่ไหมเขาลองคำนวณดูแล้วปรากฏว่าระยะมันไม่พอที่จะเห็นแบบ26ตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ถ้าเป็นตัวเลขมันก็อาจจะสื่อสารยากกว่าเขาก็เลยใช้เป็น ASCII table นะครับก็คือรหัสคีย์บอร์ดนะรหัสคีย์บอร์ดที่จะรู้ว่าตัวพิมพ์ตัวอะไรนะครับก็เป็นตัวเลขผสมกับตัวอักษรบางตัวนะครับก็16ตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็จากรหัส ASCII table เนี่ยเขาก็ค่อยๆอ่านก็ต้องให้กล้องมันหันไปที่ตัวอักษรแล้วก็นั่งจดไว้แล้วค่อยแปลงมันตัวนั้นสุดท้ายก็เขาก็จากไอ้คำสั่งเนี้ยเขาก็ NASA ก็ส่ง instruction ข้อมูลที่จะบอกวิธีที่จะแฮ็กต่อกันเพื่อให้พิมพ์แชทได้เพื่อจะให้ส่งสัญญาณเพื่อใช้อัปเดตเพราะว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ยุคเก่าๆนะเวลาจะอัปเดตซอฟต์แวร์มันก็ต้องมีส่งคำสั่งมันก็ต้องอัปเดตสุดท้าย NASA ก็ส่งวิธีที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ทำให้สื่อสารตรงๆได้ที่เขาส่งสื่อสารกันเนี่ยมันต้องใช้เวลาในหนังเขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงถึงจะรับรู้สื่อสารใช่ครับก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับคือดาวอังคารมันอยู่ห่างจากโลกไว้มันอยู่ห่างมันอยู่ในช่วงไหนของวงโคจรนะครับมันอาจจะอยู่ใกล้แค่ครึ่งชั่วโมงหรืออาจจะนานอาจจะน้อยกว่านั้นถ้าเราไปดาวอังคารเนี่ยเราไม่สามารถคุยเรียลไทม์ได้แน่นอนทุกวันนี้โลเวอร์ทุกอันนะครับก็คุยเรียลไทม์ไม่ได้เราไม่สามารถแบบบังคับจอยสติ๊กบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เพราะเราสั่งเลี้ยวซ้ายทีนึงรอครึ่งชั่วโมงกว่าจะเลี้ยวซ้ายแล้วอีกครึ่งชั่วโมงเราถึงจะเห็นภาพว่ามันเลี้ยวไปแล้วโอ้โหเป็นชั่วโมงใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิธีบอกคำสั่งไว้ล่วงหน้าว่าตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าว่าจะให้มันวิ่งไปตรงนี้แล้วที่เหลือโลเวอร์ก็จะมีอัลกอริทึมในการบังคับของมันเองแล้วพอครบวันมันก็จะบอกมาว่าวันนี้มันทำอะไรมาบ้างมันวิ่งมาอะไรมาบ้างแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะศึกษาข้อมูลแล้วก็พบว่าเฮ้ยมีหินก้อนนี้นะที่คุณวิ่งเลยมาน่าสนใจนะพรุ่งนี้วิ่งกลับไปให้หน่อยแล้วก็ส่งอัปเดตไปทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณวิทยุสัญญาณวิทยุครับแต่สัญญาณวิทยุก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงนะครับซึ่งเร็วที่สุดแล้วก็คือยังไม่รู้ว่าอะไรจะมีอะไรเร็วกว่านี้ทุกวันนี้ฟิสิกส์ที่เราเข้าใจไม่มีทางใดที่จะสามารถสื่อสารได้เร็วกว่านี้นะครับผมคุยกับอาจารย์สลันนะครับผอ.ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับก็อาจารย์เขาจะเล่าให้ฟังว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยเพิ่งเกิดมาเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนี่เองเราจริงๆเราใหม่มากนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เรามีทุกวันนี้ได้เพราะ Pathfinder นะครับเพราะ Pathfinder เลยเพราะว่าอาจารย์เล่าให้ฟังประจำว่าเขาตอนนั้นมันมีดาวหาง Hale-Bopp นะครับแล้วเขาก็อาจารย์ก็เป็นผอ.ก็เป็นนักดาราศาสตร์สมัครเล่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วชอบสังเกตดูดาวหางเขากับเพื่อนก็ขับรถขึ้นดอยอินทนนท์ไปแล้วก็ไปดูดาวหาง Hale-Bopp ปึงดอยอินทนนท์ฟ้าดีมากเขาบอกโอ้แล้วน่าจะมีหอดูดาวอยู่วันนี้แล้วก็แทบจะวันต่อมาเลยมี Pathfinder ลงจอดนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีกระทรวงวิทย์ว่าณยุคนั้นก็โทรมาถามคนที่อยากรู้ข้อมูลอาจารย์ก็ไปคุยแล้วรัฐมนตรีก็บอกว่าโอ้เนี่ยถ้าเราอยากจะมีหน่วยงานที่แบบตอบคำถามเรื่องพวกนี้ได้เราควรจะต้องทำยังไงบ้างอาจารย์ก็เลยตอบว่าเราควรจะมีหอดูดาวแห่งชาติอันนี้คือต้นกำเนิดว่าทำไมเราถึงมีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ในทุกวันนี้นะเพราะ Pathfinder ส่วนหนึ่ง Pathfinder นี่ก็เป็นโรเวอร์อันแรกๆเลยที่ไปวิ่งเป็นโรเวอร์แรกสุดเลยครับอันแรกที่อยู่บนดาวอังคารที่ไปวิ่งอยู่บนดาวอังคารได้เป็น
ยานลำแรกที่มนุษย์สร้างที่ไปวิ่งอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นนะครับเป็นดาวเคราะห์ไร้คนขับแต่ว่าตอนนั้นวิ่งได้สั้นๆนิดเดียวซึ่งตำแหน่งที่ในเรื่องที่มาร์ควอตนี่ลงไปจอดเนี่ยอาซิดาเลียเพนิเซียเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากจากอันนี้เขาก็ขับไปได้เพราะว่าซึ่งมันไม่ได้บังเอิญนะเพราะว่าที่นี้มันเป็นพื้นที่เรียบเป็นอย่างที่เราบอกที่เราคุยก่อนอันนี้เป็นก้นทะเลเก่าเพราะฉะนั้นพื้นที่ค่อนข้างเรียบในการจะลงโรเวอร์ในยุคแรกเนี่ยเขาก็ควรจะเลือกที่เรียบๆอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็เลยไปโรเวอร์เนื่องจากว่าเขาไม่มีเสาสัญญาณสื่อสารแต่ว่าโรเวอร์มันมีเสาสัญญาณอยู่นะครับเขาก็เอามาต่อกันโดยทางทฤษฎีก็พอเป็นไปได้นะครับในทางปฏิบัติก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันจะอยู่รอดได้นานขนาดนั้นหรือไม่มันอาจจะพังไปแล้วแค่ไหนอย่างที่บอกมันทนกับความหนาวเย็นมาขนาดนั้นตั้งกี่ไซเคิลก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เป็นไปอาจจะถ้าบังเอิญมากๆก็อาจจะยังอยู่รอดได้ก็ได้ไม่มีใครรู้แล้วมีเหมือนมีอีกลำหนึ่งที่อยู่บนโลกด้วยแสดงว่าการสร้างอะไรพวกนี้เขาก็จะสร้างสองลำเพื่อเป็นการทดลองเขาก็จะต้องมีส่วนมากมันต้องมีแบ็กอัพครับเผื่อว่าตัวจริงมีปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็หลายๆครั้งเขาก็จะมีพวกนี้ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรเนี่ยแล้วนี่ก็แล้วก็ไอ้ยุคเก่าๆอย่างเงี้ยอย่างถ้าเป็นพาร์ทไฟเดอร์อย่างเงี้ยคนที่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็หายากนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างของจริงพอสมควรตอนผมไปเยี่ยมที่ JPL นะครับ Jet Propulsion Lab นะครับเขาก็บอกว่าก็ถามเขาบอกทุกคนเขาก็ชอบดูเรื่องนี้หมดเขาบอกว่ามันหลายอย่างมันสมจริงมากแต่เคยมีบางคนที่เขาบอกอย่างนึงที่ไม่สมจริงมากๆก็คือJPL กับ NASA ในหนังทำงานด้วยกันดีเกินไปของจริงนี่เขาไม่ถูกกันเลยของจริงเขาไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะแล้วคนก็มักจะไม่เข้าใจเพราะว่าจริงๆ2หน่วยงานนี้เป็นคนละหน่วยงานกันนะ JPL กับ NASA นะครับ JPL คือพูดง่าย JPL คือวิศวกรนะที่สร้างยาน NASA เป็นคนควบคุมนะครับเพราะนั้นเขาก็จะเป็นหน่วยงานที่เอกเทศจากกันนะครับแล้วบังเอิญว่าในเนื้อเรื่องในตามเนื้อเรื่องนั้นบังเอิญว่าจีนมีจรวดที่จะส่งไปสำรวจดวงอาทิตย์พอดีส่วนที่ยากอันนึงนะครับของการส่งจรวดไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไกลมันอยู่ที่ว่ามันต้องเร็วเพราะว่าการที่จะหลุดไปจากวงโคจรโลกได้ไปถึงดาวอังคารเนี่ยมันต้องเร็วมากๆมันต้องเป็นอะไรที่มันเป็นจรวดธรรมดาทำไม่ได้จรวดธรรมดามันแค่เร็วพอที่จะเอาไปไว้ในวงโคจรรอบโลกเฉยๆจะหลุดไปได้มันต้องเร็วกว่านั้นเพราะฉะนั้นจรวดทั่วๆไปทำไม่ได้ในหนังเขาทำมาได้ลำเดียวปรากฏว่าลำนั้นพังเขาก็หมดละแล้วทีนี้เขาเปลี่ยนแผนใหม่ที่จะตามไปเจอกับเฮอร์มิสที่จะไปซัพพลายเพื่อนักบินอวกาศกลับไปอีกรอบนึงมันไม่มีจรวดที่เร็วขนาดนั้นได้แต่พอในเรื่องเนี่ยมันมีจีนจะส่งไปสำรวจดวงอาทิตย์ซึ่งมันต้องเป็นจรวดที่ต้องใช้พลังงานเยอะมากก็เลยบังเอิญว่ามันพอดีกันก็พึ่งพากันได้แล้วก็ในเนื้อเรื่องก็มีการเมืองก็พูดถึงการเมืองนิดนึงอย่างนึงที่แล้วถามว่าจีนช่วยแล้วได้อะไรจีนเขาก็ไม่ได้ในแม้กระทั่งในหนังนะครับจีนเขาก็ไม่ได้อยากจะช่วยอะไรตรงๆเขาก็รู้แหละว่าเขาต้องได้อะไรบ้างเขาก็บอกโอ้ถ้าเราช่วยเนี่ยเราสามารถส่งนักบินอวกาศจีนไปร่วมด้วยในภารกิจถัดไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วตอนท้ายเรื่องเขาก็เห็นคนจีนในเรื่องเขาก็แสดงให้เห็นนะครับซึ่งก็เป็นอะไรอย่างนึงที่ก็ดีเหมือนกันนะในเทียบกับในทุกวันนี้ที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับ NASA กับจีนนะครับแล้วความเป็นจริงนี่จีนถึงไหนแล้วครับตอนนี้จีนกำลังตามมาค่อนข้างเร็วนะครับจีนก็กำลังจะพยายามจะส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ไม่นานเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับแต่จีนก็มีโรเวอร์อะไรไปลงดวงจันทร์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเราสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ทง TSC ของประเทศไทยเราก็เพิ่งเซ็นMOU ร่วมกับจีนนะครับแล้วเราจะมี payload บางส่วนเราจะประดิษฐ์ชิ้นส่วนบางอย่างที่คนไทยเป็นคนผลิตติดไปกับยานอวกาศของจีนที่จะไปดวงจันทร์นะครับอันนี้ก็เราต้องติดตามกันต่อไปเรามีอเมริกาเรามีโซเวียตเรามีจีนอินเดียก็กำลังจะมาแล้วครับผมไทยเราอยู่เบอร์ไหนของอวกาศโลกตอนนี้อาจารย์ไทยเรายังไม่ค่อยได้เริ่มเท่าไหร่ครับแต่ว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องเริ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมีโครงการไทยสเปซคอนโซร์เทียมกำลังบุกเบิกอวกาศอยู่เรามีทีมวิศวกรที่กำลังผลิตเพโลดผลิตดาวเทียมอยู่นะครับเราจะมีTSC Pathfinder TSC1 TSC2 นะครับสุดท้ายโดยโกสุดท้ายเนี่ยเราจะส่งยานไปออร์บิทนะครับไปโคจรรอบๆดวงจันทร์นะครับยานของเราเองที่เราผลิตเองทุกชิ้นส่วนประกอบเองในประเทศไทยนะครับเราก็มีพาร์ทเราก็มีหลายๆตัวที่เราเริ่มทำไปแล้วนะครับมีโปรโตไทป์อยู่ที่เชียงใหม่เรามีห้องคลีนรูมที่เพิ่งเสร็จกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่นะครับอีกหน่อยเราจะมีห้องคลีนรูมใหญ่เราจะไปดูบนกระจกได้เห็นวิศวกรเรา
ใส่ชุดหมีขาวๆกำลังประกอบยานอยู่นะครับที่จะส่งออกไปนอกโลกอาจารย์หวังจะเห็นอะไรในวงการอวกาศโลกในอนาคตบ้างไหมวงการอวกาศเนี่ยมันพัฒนาค่อนข้างเร็วนะครับมันค่อนข้างเร็วมากแล้วก็เขามีการประมาณการกันว่าไออุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยมันจะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆระดับหนึ่งบนโลกนะครับที่จะมีจำนวนมูลค่าเม็ดเงินทางเศรษฐกิจที่หมุนเวียนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกหน่อยมันจะมีสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเยอะมากเอกชนก็เริ่มเข้ามาเยอะนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราประเทศไทยเราถึงปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับครั้งหนึ่งเราเคยตกขบวนรถไฟเซมิคอนดักเตอร์มาเขาไปตั้งศูนย์ผลิตที่ไต้หวันแทนที่มาตั้งที่ไทยนะครับอันนี้เราจะพลาดแบบนั้นไม่ได้นะครับอุตสาหกรรมอวกาศคืออุตสาหกรรมถัดไปของโลกอนาคตบางคนอาจจะถามว่าเราจะส่งออกไปทำไมเราส่งออกไปได้เลยเราได้อะไรก็เราได้เอ็กซ์เพรสเราได้ความรู้เราได้เทคโนโลยีครับจริงๆตัวเทคโนโลยีตัวความรู้เองเนี่ยของการจะส่งยานไปอวกาศไม่ได้ยากอะไรมันเข้าใจง่ายมากเลยนะครับผมก็เข้าใจได้ว่าจะส่งจรวดไปอวกาศมันต้องใช้อะไรมั่งแต่ว่าการจะทำพวกนี้ให้มันออกมาสำเร็จได้เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่มันเรียนรู้ได้จากประสบการณ์โดยตรงเท่านั้นแล้วถ้าไทยเราจะมีบริษัทสตาร์ทอัพที่จะส่งพวกนี้ไปมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสตาร์ทอัพโดยที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์จริงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้นะครับก็คืออย่างหน่วยงานรัฐบาลผลิตเอ็กซ์เพรสที่จะช่วยสนับสนุนภาคเอกชนได้อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีโครงการอย่าง TSC นะครับในการส่งจรวดทำไมเราถึงต้องไปดวงจันทร์เพราะเราจะผลิตเอ็กซ์เพรสที่จะมาสนับสนุนให้เกิดอุตสาหกรรมการบินอวกาศในประเทศไทยผ่านสตาร์ทอัพเอกชนทั้งหลายเราจะได้เห็นนักบินอวกาศที่เป็นคนไทยคนแรกนักบินอวกาศนี่คงอีกสักพักหนึ่งนะครับอาจจะยากนิดนึงนักบินอวกาศเนี่ยจริงเป็นเรื่องน่าเศร้านิดนึงหลายๆคนแน่นอนว่าเป็นความฝันของเด็กหลายคนอยากเป็นนักบินอวกาศถ้าเราดูนักบินอวกาศอพอลโลนะครับทุกคนนะครับมีคนที่เคยไปเหยียบดวงจันทร์อยู่ทั้งสิ้นในประวัติศาสตร์ของมนุษย์อยู่12คนนะครับอย่างนึงที่ทุกคนมีเหมือนกันนะครับคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดคือทั้งหมดเป็นพลเมืองอเมริกันใช่จริงถูกไหมครับอย่างอื่นไม่ต้องสนใจเลยสำหรับคนไทยเนี่ยเราไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยทุกคนเป็นพลเมืองอเมริกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของการเป็นนักบินอวกาศคือต้องเกิดให้ถูกประเทศอาจจะเกิดอีกประเทศนึงก็ได้แต่มาถือสัญชาติใหม่อะไรอย่างนี้ได้ไหมเกิดอีกประเทศนึงมาถือสัญชาติใหม่ผมว่าเพราะว่ามันเป็นการเมืองค่อนข้างเยอะครับลองนึกภาพดูว่าสมมติว่ามีคนอย่างที่ว่าจริงเกิดสัญชาติอื่นแล้วย้ายไปประเทศไทยเวลาถ้าเกิดเขาจะส่งคนนี้ไปก็ต้องคนประเทศเราไปก่อนอยู่ดีเขาก็ต้องมีตอบคำถามว่าทำไมถึงต้องเป็นคนนี้แทนที่จะเป็นคนอื่นอะไรอย่างนี้คนต้องเก่งมากแต่เดี๋ยวนี้อิมิเกรนต์ก็เริ่มมีบ้างนะครับก็เริ่มมีบ้างแล้วก็เริ่มมีเขาก็พยายามจะผลักดัน diversity อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกหน่อยมันก็คงมีคนเชื้อชาติมากขึ้นนะครับแต่ณตอนนี้ค่อนข้างยากนะครับแต่นั่นยิ่งกลับมาเรื่องเดิมว่าทำไมเราต้องเริ่มเพราะถ้าเรามัวแต่แบบเรารอให้เขาทำเสร็จเราบอกทำไมเราจะพัฒนาเองทำไมเรารอให้เขาทำเสร็จก่อนแล้วเราค่อยทำตามถ้าคุณทำหมดแต่ทำอย่างนั้นเราไม่มีวันได้ไปแน่นอนนะครับพูดถึง NASA เหมือนเมื่อก่อนเขาก่อตั้ง NASA มาเพื่อสำรวจใต้น้ำแล้วทำไม NASA เขาถึงเบนเข็มไปอวกาศอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับจริงเหรออันนี้ไม่จริงเหรอไม่จริงครับอ้าวคุณปอดิวคุณเอาข้อมูลมาพี่ไม่จริงครับผมเห็นคลิปที่คนพูดถึงอันนี้แล้วเหมือนกันแต่คิดว่าไม่แน่ใจว่าเอามาจากไหนแต่นาซาไม่เคยสำรวจใต้ท้องทะเลนาซาเคยบางทีก็ต้องส่งนักบินอวกาศไปฝึกใต้ท้องทะเลนะครับใช่เพราะว่าเรือดำน้ำใต้ท้องทะเลเป็นสถานที่จำลองความไอโซเลชันของยานอวกาศได้ดีแต่เขาไม่ได้ไปสำรวจแต่เขาไม่ได้ไปสำรวจเขาไม่ได้ใช้หน้าที่หลังเขาเพราะมัน National Aeronautic and Space Administration Aeronautic and Space ไม่มีแล้วก็คือมีหน่วยงานที่ดูเขาก็แบ่งกันแล้วแหละหน่วยงานนี้ดูใต้โลกหน่วยงานนี้ไปดูอวกาศนะอะไรอย่างนี้อันนี้ผมว่ายังสหรัฐยังนำอยู่นะครับแต่ว่าจีนตามมาใกล้ติดแล้วนะครับอีกอันนึงที่แล้วก็ ESA อะไรเงี้ยยุโรปเขารวมตัวกันเป็น ESA European Space Agency นะตอนนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงแต่ว่า ESA เนี่ยมักจะหลายครั้งก็จะทำงานร่วมกับ NASA ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนพวกเดียวกันอยู่ดีมันก็ไม่ใช่คือถ้าจะบอกพวกเดียวกันเนี่ยผมว่าทั่วโลกเนี่ยพวกเดียวกันหมดครับยกเว้นจีนพูดอย่างนั้นดีกว่าจีนถ้าจะเหมือนจะแยกออกไปอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่ามันก็เข้าใจได้มันก็มีหลายเหตุการณ์แล้วก็เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการส่งเนี่ยนะครับ
มันโดยเฉพาะเรื่องของการdelivery พวกจรวดเนี่ยนะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางการอาหารค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นทหารใครดีเทคโนโลยีทางการอาหารใครดีก็ได้วินไปเพราะฉะนั้นประเทศที่มันมีเรื่องการอาหารมาเกี่ยวข้องเนี่ยประเทศอื่นเขาเลยมักจะไปร่วมด้วยไม่ค่อยได้นะครับเหมือนนึกภาพว่าสมมติว่าเกาหลีเหนือจะพัฒนาโครงการอวกาศอย่างเงี้ยประเทศทุกประเทศคงไม่กล้าร่วมถูกไหมครับเพราะเขาก็คงกลัวว่าอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมประเทศไทยเราทุกวันที่เรามีโครงการอวกาศเนี่ยเราผลิตแต่ตัว payload นะครับคือตัวดาวเทียมเรายังไม่ได้ผลิตเรายังไม่ได้มีแผนที่จะผลิตตัวการขนส่งนะเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราทีเราผลิตขนส่งเนี่ยเราร่วมมือกับคนอื่นไม่ค่อยได้แต่อีกอย่างนึงก็คือระบบการขนส่งเนี่ยเดี๋ยวนี้เอกชนค่อนข้างมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะแล้วอีกอย่างนึงที่มันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนี่ยคือเมื่อก่อน NASA อย่างอพอลโลเนี่ย NASA ทำเองทั้งหมดแล้วมันจรวดเดี๋ยวนี้ NASA เอาซอร์สมาให้เอกชนที่เราก็เคยได้ยินนะ SpaceX นะ Blue Origin อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเอกชนจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องของพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่บอกว่าจรวดส่งได้ดีที่สุดอยู่แถวเส้นศูนย์สูตรเพราะมันถูกที่สุดแต่ถ้าเราส่งทางทะเลได้เราไม่จำเป็นต้องมีประเทศตั้งอยู่ที่เส้นศูนย์สูตรต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นการส่งจรวดเนี่ยถูกลงเรื่อยๆนะครับในขณะที่ตัว payload แพงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่เป็นยิ่งเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราจะควรจะโฟกัสกันที่ตัวดาวเทียมมากกว่าตัวขนส่งจ้างใครส่งขึ้นไปไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่การพัฒนาการส่งเนี่ยมันมีปัญหาซับซ้อนกว่านั้นมากเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอเมริกาก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นั่นแหละแต่ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์เคยเล่าก็คือว่าสงครามเย็นก็จะมีโซเวียตขึ้นมาด้วยโซเวียตหรือรัสเซียปัจจุบันเนี่ยทำไมเขาเงียบลงเรื่องอวกาศครับอาจารย์ก็จริงก็เหตุผลเดียวกันนะครับกับอเมริกานะครับก็คือมันสงครามเย็นมันจบไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะแข่งแล้วหรอไม่มีเหตุผลที่จะแข่งแล้วมันไม่ใช่แค่แข่งด้วยเหมือนกับยุคนั้นสงครามเย็นเขาต้องการจะพิสูจน์ให้เห็นว่าแนวคิดของเรานะครับแนวความคิดแบบของเราระบบสังคมอย่างโซเวียตคือสังคมนิยมเราเนี่ยมันเวิร์กมันทำให้เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เขาต้องการให้เห็นว่าแม้ก็นอกจากคนข้างนอกเขาต้องการให้คนในประเทศเห็นว่าเนี่ยที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ทีแล้วเพราะเราทำเป็นที่หนึ่งของโลกมีเรื่องของชาตินิยมมีเรื่องของอะไรอย่างนี้เกี่ยวข้องเพราะนั้นมันค่อนข้างซับซ้อนที่พอสมควรแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเราพูดกันตรงๆแล้วทุกวันนี้เราคิดว่าอเมริกาเป็นที่หนึ่งใช่ไหมอเมริกานำตลอดแต่จริงๆดูจริงๆแล้วรัสเซียนำตลอดนะครับรัสเซียนำมาตลอดเลยเพิ่งมาแพ้อันเดียวเลยคือเหยียบดวงจันทร์ลงดวงจันทร์เพราะว่าจรวดลำแรกไอ้ดาวเทียมแรกสปุตนิกรัสเซียอเมริกาพยายามจะส่งดาวเทียมไปรัสเซียส่งหมาไปแล้วอเมริกาบอกโอ้ส่งหมาไปแล้วส่งลิงไปรัสเซียส่งคนไปนะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียนำมาตลอดเลยนำมาตลอดจนกระทั่งJFK ต้องมาตั้งโกใหม่บอกว่าเราจะไปดวงจันทร์แทนนะครับเพราะตั้งคำท้าใหม่ตอนนี้รัสเซียตามไม่ทันแล้วสุดท้ายก็ตามไม่ทันแล้วก็เลิกเลยแล้วจริงๆก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้รัสเซียล่มสลายเพราะว่าก็กินทรัพยากรของประเทศไปเยอะเหมือนกันเพื่อจะพัฒนาโครงการอวกาศนะครับแต่ทุกวันนี้รัสเซียก็ยังมีบทบาทพอสมควรอยู่รัสเซียก็เป็นพาร์ทเนอร์สำคัญอันหนึ่งในสถานีอวกาศนานาชาตินะครับแล้วนักบินอวกาศเกือบทุกคนถ้าไม่นับไอ้ SpaceX ที่เพิ่งส่งไปเนี่ยนะครับก็ต้องส่งผ่านโซยูสของรัสเซียมาตลอดก็ต้องไปนักบินอวกาศก็ต้องไปเรียนภาษารัสเซียต้องไปร้อนไปจากสถานีของท่าจากรัสเซียเพื่อจะขึ้นไปสถานีอวกาศแต่ตอนนี้ SpaceX เริ่มส่งไปแล้วนะครับก็ยังมีส่วนอยู่รัสเซียก็ยังค่อนข้างเข้มแข็งอยู่นะครับแต่ว่าผมว่าเอกชนเราจะเห็นเอกชนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็โครงการArtemis อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะใช้ของเอกชนส่งไปเช่นเดียวกันถ้าไทยจะไปอวกาศนะครับก็เราต้องเริ่มจากการจะไปอวกาศให้ได้ดีเนี่ยอย่างที่ถ้าเราเห็นประวัติศาสตร์เราจะพบว่าสงครามเย็นเป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติอันนี้คิดเล่นๆนะผมขออนุญาตแทรกคิดเล่นๆถ้าไทยจะไปอวกาศได้นะมันต้องมีประเทศอาเซียนไปก่อนแล้วเราค่อยแข่งใช่ไหมใช่ไหมไม่จำเป็นแต่จริงๆอาเซียนเนี่ยเราจริงๆเราน่าจะนำที่สุดแล้วนะครับเราน่าจะนำที่สุดแล้วนะครับสิ่งที่ทำให้เราไปอวกาศได้นะครับสำคัญที่สุดคือเป้าหมายใช่ไหมนะครับเป้าหมายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องมีอวกาศมันเป็นอะไรที่มัน ambitious มากๆมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากเราต้องมีเป้าหมายที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่แล้วเราต้องพยายามไปให้ถึงนะครับเป้าหมายคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะผลักดันที่อย่างมีอะไรไปสกัดเป้าหมายนั้นอยู่ป่ะครับอาจารย์อย่างเช่นทุนเช่นอะไรแน่นอนครับงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยธรรมดานะครับแต่ว่าเนี่ยเราเพราะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมโครงการ TSC เราถึงมีเป้าหมายไปที่ดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์เป็นเป้าหมายแต่ว่าไม่ใช่จุดสุดท้ายนะครับเพราะสิ่งที่เราสนใจก็คือเป้าหมายสิ่งที่เราจะได้ระหว่างทางเพื่อจะไปถึงเป้าหมายนั้นอันนี้คือโกที่สำคัญของสิ่งสำคัญจริงๆของเราเพราะฉะนั้นถามว่า
ประเทศไทยจะไปอวกาศได้ยังไงเราต้องเริ่มจากมีเป้าหมายก่อนและเป้าหมายก็คือเราจะไม่ตามคนอื่นเราจะต้องมีเป้าหมายเป็นของตัวเองเราจะต้องพยายามพัฒนาอะไรตัวเองเพื่อที่จะแข่งกับคนอื่นได้เราจะรอให้เขาทำให้เสร็จแล้วเราค่อยพัฒนาตามเราจะรอซื้อของเขาอย่างเดียวไม่ใช่วิธีที่เราจะไปจากอวกาศได้เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มี speed of เทคโนโลยีเยอะมากที่สุดอย่างหนึ่งนะครับจริงๆเป็นการยากที่เราใช้ชีวิตปัจจุบันนี้โดยที่ไม่เห็น speed of เทคโนโลยีที่เราได้นะครับโทรศัพท์มือถือ Wi-Fi พัฒนามาจากอวกาศนะครับเตาไมโครเวฟมาจากอวกาศฟรีซไดฟู้ดที่บอกไปแล้วก็มาจากอวกาศนะครับ JPEG ไฟล์ JPEG ที่เราใช้กันอยู่การเอาอัลกอริทึมในการบีบอัดข้อมูลส่วนหนึ่งก็มาจากยานกาลิเลโอที่กางเสาสัญญาณได้ไม่ดีแล้วเขาก็ต้องหานักวิทยาศาสตร์ก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะบีบอัดข้อมูลส่งมาให้เร็วกว่านั้นแล้วก็มาจากทั้งหมดนี้มาจากอวกาศทั้งนั้นไทยได้อะไรจากอวกาศบ้างผลที่ได้มันอาจจะไม่ได้เห็นโดยตรงนะครับแต่ว่ามันจะมีสปินออฟหลายๆอย่างเทคโนโลยีหลายอย่างที่เราพัฒนาไปถึงจุดนั้นมันจะกลับมาหาเราในหลายรูปแบบนะครับแต่นอกจากนี้นะครับผลโดยตรงก็มีเช่นเดียวกันก็คือเราไปอวกาศเราจะได้ผู้เชี่ยวชาญเราจะได้เอ็กซ์เพรสที่มีประสบการณ์นะครับความรู้ได้แน่นอนความรู้ได้แน่นอนเราได้เรียนรู้อะไรมากมายแล้วถ้าเอกชนไทยต้องการจะพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศเขาต้องมีเอ็กซ์เพรสนะครับแล้วเอ็กซ์เพรสเราจะทำได้ยังไงก็โดยการที่เราพัฒนาโครงการอวกาศของเราเองเรามีโกของเราเองเราพยายามไปอวกาศนั่นเองครับโอ้โหพูดยากให้เลือกยากจริงๆผมว่าไม่ใช่ฉากครับผมส่วนหนึ่งที่ผมชอบคือการแก้ปัญหานะครับมันเป็นเรื่องของแบบการพยายามมีสติในการแก้ปัญหามันค่อยๆ work out problem แก้ปัญหาไปอย่างตั้ง priority ว่าจะต้องอะไรที่สำคัญกว่าและอะไรที่จะต้องแก้ไขยังไงซึ่งจริงๆอย่างถ้าใครมีโอกาสนะครับถ้าได้อ่านหนังสือเนี่ยโอ้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่พูดถึงปัญหาด้วยเขาคำนวณทุกปัญหาเลยแล้วตัวเลขการคำนวณทุกอย่างสมจริงเกือบหมดเลยนะครับเกือบหมดเลยทุกอย่างนะครับเขาคำนวณว่าต้องใช้ออกซิเจนเท่านี้หรือถ้าเราไปลองคำนวณจริงๆก็จะพบว่ามันใช้เท่านั้นจริงๆนะถ้าเราคำนวณว่ายานเท่านี้ต้องใช้เชื้อเพลิงเท่านี้เพื่อจะขึ้นไปถึงเพื่อจะไปเจอเดลต้าวีเท่านี้ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเลยนะครับแล้วนอกจากปัญหาเหล่านี้ก็จะพบว่ามันมีสิ่งที่นอกเหนือจากแผนที่เราวางเอาไว้นะครับแผนคือสิ่งที่เราจะทำจนกระทั่งเราลองใช้จริงแล้วพบว่ามันไม่เวิร์กใช่ไหมครับก็เป็นอย่างนี้จริงแล้วก็ต้องแก้ไขไปผมว่าไอ้สปิริตของการที่แบบทำไปทีละอย่างแก้ไขปรับปรุงไม่เวิร์กทำใหม่อันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับแล้วก็เป็นมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากมันปกติหนังวิทยาศาสตร์เขาจะข้ามตรงนี้ไปเขาจะมีหน้าที่นักวิทยาศาสตร์คือโอ้มาบอกว่าสิ่งนี้ต้องทำอย่างนี้มา exposition ว่าเรากำลังทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้แล้วมันก็ข้ามรายละเอียดพวกนี้อันนี้เป็นอะไรที่ไม่แปลกใหม่มากผมว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆก็คือเป็นหนังวิทยาศาสตร์ไซไฟที่อ้างอิงจากทฤษฎีจริงๆบนโลกที่ทดสอบแล้วทดลองแล้วทั้งหมดอะไรอย่างนี้ถูกทดลองทั้งหมดแล้วก็แต่ที่ชอบอีกอันนึงที่มันเหนือไปกว่านั้นก็คือมันแสดงให้เห็นกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ซึ่งส่วนมากหนังมันก็จะข้ามไปนะครับอันนี้คือส่วนที่ผมชอบที่สุดพูดว่าตรงนี้ก็แล้วกันถ้าเป็นผมไม่ได้เรียนเด็กสายวิทย์แต่ต้องไปอวกาศแล้วไปติดอยู่ตรงนั้นน่ะผมไม่รอดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะจริงนะครับผมว่ามันแน่นอนว่ามันหลายๆคนมองว่ามันแบบโอ้มันไม่ใช่สำหรับชั้นมันต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยมันไม่ใช่บางยิ่งถ้าคนไทยก็จะมองว่าแบบเป็นเด็กสายศิลป์มันไม่ใช่เรื่องของชั้นแต่ถ้าดูในหนังเราจะเห็นว่ามันไม่จะเป็นต้องเป็นเรื่องนั้นนะเรารู้มันวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องของการหาคำตอบให้สิ่งรอบๆตัวซึ่งผมว่ามันไม่ควรจะจำกัดว่าคุณต้องเป็นเด็กสายวิทย์เท่านั้นถึงควรจะมีสิ่งเหล่านี้ได้คุณควรจะกระบวนการว่าคุณเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็ work out solution นะครับ solution หลายๆอย่างที่มาร์ควัดนี่เจอมันก็ไม่ได้ต้องใช้ทฤษฎีวิทยาศาสตร์อะไรด้วยนะเพียงแต่ว่าเราตั้งสังเกตตั้งคำถามลองออกแบบการทดลองลองทดสอบอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้และทุกคนทำได้นะแล้วผมว่าเราควรจะเลิกก้าวข้ามแบบโอ้ผมเป็นเด็กสายวิทย์ผมเป็นเด็กสายศิลป์ไม่เราควรจะมองคิดแบบเป็นระบบเป็นเหตุเป็นผลได้ทุกคนมันเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนครับผมนอกเหนือจากเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วเรื่องอื่นๆอย่างพระเอกเขาก็รู้เรื่องประวัติความเป็นมาของการสำรวจดาวอังคารเขาเลยไปเจอแพทไฟเดอร์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรื่องประวัติประวัติศาสตร์อันนี้ก็ต้องมีความรู้ไปด้วยนอกจากเรื่องความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วผมก็ไปได้ใช่ไหมมาดาวอังคารได้ถ้าผมมีความจำเรื่องอื่นๆได้อย่างเงี้ยครับผมความอยากรู้อยากเห็นป่ะอันนี้ผมว่ามันเป็นไอการสำรวจเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณของมนุษย์เรานะคือ
มนุษย์เราน่าจะมีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกานะครับตอนนี้เราสามารถพบสปีชีส์มนุษย์ได้ทั่วทุกมุมทวีปแทบจะทุกเกาะบนโลกนะครับเราไปมาหมดแล้วน่าจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีสัญชาตญาณในการออกไปสำรวจที่ใหม่ๆเราไปริมทะเลเราเห็นเกาะอยู่อันนึงที่ปลายทะเลเราก็อยากจะรู้ว่านั้นมีอะไรอันนั้นคือสิ่งที่ทำให้สปีชีส์ของเราเป็นสปีชีส์ที่ประสบผลสำเร็จที่สุดบนโลกใบนี้นะถึงทุกวันนี้ได้นะครับแล้วพอมันก็เลยเป็นเรื่องปกติของเราที่เราเห็นอวกาศพอเราครอบครองโลกใบนี้ได้แล้วเราก็อยากไปที่อื่นอีกนะครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันผลักดันเช่นเดียวกันผลักดันเทคโนโลยีของเรานะครับการที่อยากสำรวจเนี่ยทำให้เราพัฒนาเทคโนโลยีเดินเรือทำให้เราพัฒนานาฬิกาทำให้เราพัฒนาสิ่งต่างเหล่านี้ได้ผมว่ามันเป็นแรงผลักดันที่ดีที่แน่นอนว่าต้องระวังเช่นเดียวกันเพราะว่ามันก็นำมาซึ่งข้อเสียหลายอย่างนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ประวัติศาสตร์โลกเราก็เห็นให้เห็นหลายครั้งแล้วว่าบางทีเราไปพบที่ใหม่ๆที่มีคนพื้นเมืองอยู่เดิมอยู่แล้วนะหรือสัตว์พื้นเมืองอยู่เดิมอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีเป็นผลดีกับสิ่งที่มีอยู่เดิมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราเรียนรู้จากบทเรียนมามากพอละผมว่าเราน่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับอาจารย์คิดว่าวันหนึ่งมันจะมีวันนั้นไหมว่าวันที่เราอยู่บนโลกนี้ไม่ได้เลยมีแน่นอนครับมันเกิดจากอะไรถ้าจะอยู่บนโลกนี้ไม่ได้เลยก็เอาที่ชัดที่สุดก็คือสงครามนิวเคลียร์ยังไงก็ตาม 4,000 ล้านปีอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ 4,000 ล้านปีเนี่ยดวงอาทิตย์จะใหญ่ซะจนมากืนโลกของเรานะครับแล้วก็อันนี้แน่นอนว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นสักพักนึงเราก็คงอยู่ไม่ได้แล้วนะครับต้องอาจจะร้อนไปยกเว้นเสียแต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะมีวิธีที่จะไปกาแล็กซี่อื่นอะไรอย่างนี้หรออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราไม่ไปที่อื่นหรือสูญพันธุ์ไปหรือเปลี่ยนรูปร่างไปสิ่งมีชีวิตนะครับมันก็เราก็ต้องปรับตัวหวังว่าเราคงไปที่อื่นได้แล้วก่อนหน้านั้นมีเวลาอยู่ครับก็ภาวนาช่วยเอาใจช่วยลูกหลานโอเค4,000 ล้านปีแต่อันนี้แน่นอนอันนี้คือสุดท้ายนะถ้าเราสามารถเอาตัวรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองกับสภาพการทำลายสภาพแวดล้อมที่เราอยู่หรือการที่จะหมดทรัพยากรหมดไปอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเรารอดตรงนั้นไปได้ก่อนก็ยังไง4,000 ล้านปีก็มีสิ่งนี้รอเราอยู่โอเคผมขออีกอันนึง ผมก็อยากอยู่ถึง 4,000 ล้านปีนะ มันมีทฤษฎีไหมว่าที่มนุษย์จะเป็นอมตะมีทฤษฎีออกไหมทำให้มนุษย์ไม่ตายไม่แก่เลยผมว่ามันไม่มีอะไรในเอกภพที่มันอยู่ได้ไปตลอดนะครับมันเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจะพูดอย่างนั้นก็ได้สุดท้ายมันก็ต้องมีทุกอย่างมันก็ต้องมีไปอายุไขของมันนะครับมันก็แต่เขาพยายามทดลองกันแล้วว่าฉันอยากยืดอายุตัวเองก็ได้ไม่ถึงอมตะหรอกยืดจากปัจจุบันเนี่ย80 กว่าอายุไขจะได้100 กว่าได้อยู่แล้วครับแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี่100 ปีที่แล้วนี่เอง100-200 ปีที่แล้วอายุไขเฉลี่ยของคนได้อยู่ที่แบบ30-40 ปีทุกวันนี้เรา70 ปี80 ปีเรายืดมาได้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกวันนี้ดูแบบดาราฮอลลีวูดบางคนก็ยังดูไม่อยากจะเชื่อแล้วว่าอายุเท่านี้หน้าเหมือนเดิมตลอดนะครับเพราะนั้นมันก็เทคโนโลยีก็เพิ่มพัฒนามาเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับโอเคครับขอบคุณอาจารย์นะครับรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ค่อยได้พูดเรื่องหนังเท่าไหร่เลย